สวัสดีตอนเช้าสินเจ้าฮานอยนะฮะวันนี้อากาศประมาณ27องศาอากาศกำลังสบายแล้วตอนนี้จะไปเดินเล่นในตัวเมืองกันนะฮะแล้วก็จะไปแกนโวลกันนะฮะตอนเช้ากับกลางคืนคึกคืนไม่ต่างกันเลยฮะหรือเป็นโซนนักท่องเที่ยวหรือเปล่านะไม่แน่ใจน่าจะใช่นะฝรั่งเยอะมากเลยของที่นี่ของเนี่ยเดอะนอตเฟกเนี่ยราคาถูกมากมาเป็นที่สถานที่ผลิตส่งไปขายต่างประเทศนะครับที่อื่นขายมาเป็นหลัก6-7 พันหลักหมื่นนะที่นี่ขายหลักพันหลักร้อยเนี่ยนะถูกมากดีนะข้ามถนนต้องข้ามเลยนะอย่าดังเลยเขาก็ไม่หยุดเราก็ไม่หยุดเดี๋ยวก็หลบเราเองถ้าไปยึกยักเนี่ยรถชนแน่เลยมอเตอร์ไซค์เขาเยอะมากเยอะกว่าที่ไทยเราอีกวันนี้วันเสาร์ด้วยน่าจะมีตลาดคนเดินเช้าวัยรุ่นกูนั่งกินกาแฟข้างทางเนี่ยฮะชิลๆตามฝูงไม่ทันละเดี๋ยวหลงโดมิโนก็มีนะโดมิโนพิซซ่าตอนแรกนึกว่าจะไม่มีแบบต่างประเทศเข้ามาทำธุรกิจในประเทศอะ KFC ก็มีนะเอามาดูบรรยากาศตอนเช้ากันครับชาวเวียดนามเนี่ยค่อนข้างชาติมากเลยนะจะเห็นธงชาติทุกที่เลยแขวนตรงนี้เกือบทุกที่เราถึงแม่กลองแล้วตลาดร่มหุบเวียดนามก็มีเหมือนกันนะเนี่ยไม่ต่างกันเดี๋ยวรถไฟจะมาฮะแต่คนไม่เยอะนะไม่เหมือนบ้านเราขายของเต็มเลยขายผลไม้เขาขายเป็นร้านกาแฟสดมากเดี๋ยวรอชมรถไฟนะฮะวันนี้เรามานั่งรอรถไฟ
ตรงตลาดหุบร่มนะสไตล์แม่กลองนะแต่ไม่หุบร่มที่นี่ไม่หุบร่มนั่งรอกินสั่งกินชานมเป็นชานมที่นี่เป็นชาเขียวนมนะแต่ก็อร่อยนะเดี๋ยวเราดูก็อร่อยหวานๆน้อยๆกำลังดีตื่นเต้นมากครับเพื่อนๆอย่างฉันไม่เคยเห็นรถไฟเลยนะครับ ที่นี่รถไฟเขาจะขับเร็วมากเลยนะครับอย่าไปยืนตรงรางรถไฟแล้วถ่ายรูปนะครับอันตรายนะครับแนะนำนะครับไม่เหมือนที่ไทยนะที่ไทยจะขับช้ามากที่นี่อันตรายมากนะครับหลังจากดูรถไฟเลยนะรถไฟเดี๋ยวไปกินข้าวกันต่อไปร้านมิชลินไปบูชาลายเป็นหม้ออะไรนะปากหม้อปอเปี๊ยกอะไรเนี่ยอาหารหลักของเวียดนามเนี่ยฮะกินจนเบื่อเลยนี้พาสาวๆมาร้านมิชลินนะคะประมาณร้านบุญจ๋าซึ่งเป็นร้านหมูย่างชื่อดังเพราะว่าเขาขึ้นชื่อเรื่องการย่างหมูหมักเครื่องเทศแล้วอร่อยแล้วก็เป็นพวกปอเปี๊ยะนี่คือเมนูเนี่ยเขาจะมีเนี่ยปอเปี๊ยะซีฟู้ดบลาบลาแล้วก็แอมผักดีเป็นไงบ้างคะคุณอร่อยอะหมูย่างอร่อยหวานๆเลยค่ะขอบคุณค่ะนี่คือรีวิวจากคุณเมย์นะคะน้ำซุปก็กลมกล่อมนี่ก็จะเป็นร้านมิชลินนะคะจะขึ้นชื่อในเรื่องปอเปี๊ยะทอดก็ตัวหมูจานที่เป็นหมูย่างในน้ำซุปกับขนมจีนผักแล้วก็ของแอมตอนนี้ก็เวลา 16 นาฬิกานะครับเริ่มจะมืดแล้ว
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็6 โมงเย็นนะครับใกล้จะมืดแล้วอากาศก็ประมาณ17 องศากำลังสบายเดี๋ยวเราจะไปดูการแสดงแสงสีเสียงนะฮะที่ของแกนเวอร์นะฮะดูฟรีนะฮะก็มีแค่จุดเดียวที่คนเดินกันเยอะที่ตรงเวนิสนะฮะตรงอิตาลีนะเมื่อกี้ไปนั่งรถไฟฟ้าพาทัวร์รอบแกนเวอร์นะครับมันไม่มีอะไรเลย มันมีแต่บ้านไม่มีคนอยู่ แกนเวอร์ที่นี่เข้าฟรีนะครับอารมณ์ฟิลเหมือนอยู่อิตาลีอากาศเย็นเดินเล่นจิบเบียร์สักกระป๋องเนาะเพื่อนๆพอเริ่มตกเย็นส่วนมากเป็นคนเวียดนามนะครับที่จะมากันเหมือนเลิกงานแล้วก็จะมาเที่ยวกันประมาณนี้ครับฝรั่งไม่ค่อยจะมีนะครับแต่มากอยู่แต่ตรงใจกลางเมืองฮานอยนะครับจุดนี้นะครับจะมีการแสดงแสงสีเสียงอลังการล่องเรือปิดมาถึง4 โมงนะฮะเดินทางก็ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3กำลังดีครับเริ่มมานะครับเริ่มมีแสงแล้วเรือปิด5 โมงครึ่งนะฮะเรือคนละ199 บาทนี่ครับนี่จะนั่งเรือถ่ายรูปแบบนี้เลยใครมาเวียดนามพลาดไม่ได้เด้อนะเพื่อนๆนะ
The Grand Voyage is an exhilarating adventure to find a prosperous trading port in the Orient of the courageous captain and crew. Departing from Venice's magnificent harbor, the captain and his crew faced countless challenges as they sailed down the Silk Road to search for the legendary prosperous trading port, where you are standing right now. In combination with the outstanding modern performance effects and the first and largest sailing ship staged in Vietnam, the Grand Voyage promises to bring our beloved audience through a range of emotions as they immerse themselves in the journey to find the trading port with the captain and crew. Please feel free to choose a convenient and comfortable position to enjoy the show, and please be mindful and give space to the elderly, children, and pregnant women. We hope you will have an unforgettable adventure with the Grand Voyage.
Chúng tôi hy vọng quý vị đã có một trải nghiệm thú vị. Và ngay sau đây, xin mời quý vị cùng tiếp tục khám phá phương đảo vườn hoa Mega Grand World với muôn vàn trải nghiệm hấp dẫn. Xin cảm ơn. Our beloved guests.